ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดคืนเบิดมือนี่ก็ลิ้นปอกแป๊กเป็นระยะมาเรื่อยๆอยู่นี่ช่วงนี้ก็เอื้อนไปหน่อยนึงซาไปแล้วกรีดยางบ่ได้ก็บ่กรีดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแนวใหม่เนาะโอเคพี่น้องเด้อนี่วิถีชีวิตมื้อนี้พ่อใหญ่สายตัดหญ้าออกจากสวนยางพี่น้องจากต้นยางประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อตัดหญ้าชีวิตบ้านๆเอาพี่น้องอันนี้บ่มีอย่างไรพ่อใหญ่สายมื้อนี้กะนี่ละชีวิตบ้านอยู่กับหัวกับสวนพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าเด้อนี่ละเบิ่งพี่น้องในการตัดหญ้าก็ต้องเตรียมความพร้อมพี่น้องตัดหญ้าเตรียมความพร้อมพี่น้องใส่ถุงมือพี่น้องถุงมือใส่หมวกอันนี้พี่น้องนี่กันขี้เหงื่อกันอันใบไม้กันเหล็กกันเศษไม้เศษหินพี่น้องเด่นเข้าตาพี่น้องนี่ใส่ถุงมือพี่น้องประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อเอาวิถีชีวิตพี่น้อง
ประมาณนี้แหละพี่น้องวิถีชีวิตของยายสายก็อยู่กับหัวกับสวนพาชมบรรยากาศในมือฝนตกกรีดยางบ่ได้ก็บ่กรีดเนาะพี่น้องเนาะที่จังใดท่านโลกมันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติเฮามีฝนมีแดดมีลมมีไฟมีน้ำพี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดวิถีชีวิตไผมันกะอาชีพคนเฮาก็ดีตั้งแต่ผู้เพิ่นอาชีพอยู่ในโฮมพี่น้องเนาะนั่งในห้องแอร์สุดยอดแล้วสู้ๆเพื่อนๆร่วมโลกมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกวิถีชีวิตพ่อใหญ่สายก็ประมาณนี้แหละครับงานก็อบตก็เป็นงานบ่แม่นงานประจำเด้เป็นงานข้าราชการการเมืองท้องถิ่นอันนี้ก็วิถีชีวิตก็อยู่กับหัวกับสวนเป็นเกษตรกรถึงแม้นว่าเพิ่นจะเลือกให้มาเป็นตัวแทนเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ต้องทำมาหากินคือเก่าพี่น้องเขาอยู่กับหัวกับสวนบ้านนอกเขาก็ประมาณนี้แหละครับขอให้พี่น้องเพื่อนๆFCจงอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขกายสบายใจเฮงๆรวยๆปังๆเด้อสวัสดีครับ